ดี๋ยวพิเศษจะแพงกว่าเดิมเลยใช่ซุ้มเราเนี่ยโตสุดเลยนะเธอซุ้มเราได้ตรงเลยนะตรงเลยนะขอไปน้ำลมแห่งจันทร์ที่ไม่ใช่เรื่องเสียจริงแม่หญิงขอไฟให้ยิ้มเมื่อยามเหน็บหนาวแม่สลองแม่นั่งจิบชาแอบมองตะวันยามเช้าแม่ยามทิวเขาทอดยาวให้เราทอดจำริมน้ำโคกเย็นเย็นวันหนึ่งวันนั้นเราเคยล่องเรือด้วยกันยังจำได้ไหมคิดถึงเชียงรายคิดถึงใครคนนั้นมีใครรู้ใครนั้นที่น้องทั้งปีจะเป็นจะได้ดอกเสี้ยวบนแก้วตาเจ้าบ้านนั้นยังคอยใครไม่ว่าวันนี้วันไหนก็อักจริงหายขนาดแม่สาวผู้คนก็งามแม่นางก็แสนจะสวยแม่สวยเมื่อไรก็สวยไม่เคยจะสายริมน้ำโคกเย็นเย็นวันหนึ่ง อันนี้กินได้กัน เคยล่องเรือ กินได้กันเจ้า ยังจำได้ไหม กินจะได้น่ะ เชียงรายคิดถึงใครคนนั้น แกคือพอจิม มีใครรู้ใครหันที่น้องเขามีจะเป็นจะได้ต่อสู้บนยอดต่อจะมองไม่ยังคอยใครไม่ว่าวันนี้ แล้วขายได้กันเจ้าอ๋อขายจะได้นี่ ที่หาย กำละ20 บาทเนาะ โอเคครับ เป็นข้าวในกัน อ๋อซุปแล้วเนาะ แล้วเขาเนี่ยกันกินได้เนี่ย ค่ะ เชียงรายอยากบอก ขอบคุณค่ะ เสมออดทนเอาไว้เข้มแข็งไว้นะเธอจะไม่ทอดทิ้งเธอจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ได้ขนมนี้แหละ ถึงแม้วันนี้จะมีเรื่องนั้นอยากบอกอยากนั่งมอง อันนี้คืออย่างอะ ตื่นนอนที่ริมฝั่ง อ๋อมาลา วัน ในไม้นี่ไออย่างนี่กระเจี๊ยบกะ เดิมไปเนี่ย กระเจี๊ยบโชว์อันหนึ่งเหรออ๋อเสร็จแล้ว โอเค ค่ะ คนขายสวยเนี่ย ตื่นนอนมาริมฝั่ง วาดรูปตัวเองโอ้ เดินเล่นทางสายหมอกยามเช้า สลัด แต่บางบางรอสักแก้วไม่ต้องรีบร้อนค่อยค่อยเป่า ค่ะ จิตชีวิตก็บาย มาจากไหนคะ เป็นค่อยไป โอ้อ๋ออยู่นี่ก็ใกล้เนาะ เวลาเดินไปเวลาเดินไปทุกวินาทีบ้านเรานี้ ค่ะ ไม่นานก็ต้องเปลี่ยนแปลงถ้ามีรักและความเข้าใจค่อยๆใส่ค่อยๆแต่งบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไปสายน้ำของเราใช่ของสายน้ำไหลชีวิตคนทุกคนไหลตามวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะโหดร้ายหรือสวยงามอยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเองอยากเก็บดวงตะวันยามเช้าให้เป็นอย่างนี้ทุกๆวัน
เก็บรักและความผูกพันเอาไว้เก็บคืนวันบางเบาๆชีวิตที่เรียบง่ายก่อนที่ความเสียวิไลจะทำร้ายเรา ว้า หมุนไปเวลาไหลไปทุกวินาทีบ้านเรานี้ไม่นานก็ต้องเปลี่ยนแปลงถ้ามีรักและความเข้าใจค่อยๆเสริมค่อยๆแต่งบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไปสายน้ำของเราไม่ใช่ของสายน้ำไหลชีวิตทุกคนไหลตามวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะโหดร้ายหรือสวยงามอยู่ที่เราตอบคำถามในใจตัวเอง วันพรุ่งนี้จะเป็นจะได้จะโหดร้ายหรือสวยงามอยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจ